อย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า MR18 ทำได้คือเขาบอกว่ามันเป็นอินเทอร์เฟซเสียงถ้าเป็นอินเทอร์เฟซเสียงผมก็ต้องเอามาใช้กับสมาร์ทได้สิ โดยตัวเขาเองเขาเป็นมิกเซอร์อยู่แล้วผมก็มีทั้งอินเทอร์เฟซเสียงมีทั้งมิกเซอร์สบายสิอย่างนี้ตัวเดียวจบV2 Channel วันนี้ยังอยู่กับ Midas MR18 ลูกรักผมเนี่ยนะครับหลังจากฝ่าฟันกับการโดนผมทารุณกรรมในการเอา iPad กับคอมพิวเตอร์ 8-9 เครื่อง Connect เข้าไปหามันแล้วก็ Control มันกับการทารุณกรรมโดยการเทสระยะที่แบบพา iPad ไปแบบระยะไกลโพ้นสุดๆก็ทำมาแล้วคราวนี้ผมก็มาติดที่อีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่า MR18 ทำได้คือเขาบอกว่ามันเป็นอินเทอร์เฟซเสียงถ้าเป็นอินเทอร์เฟซเสียงผมก็ต้องเอามาใช้กับสมาร์ทได้สิสมาร์ทนี่ก็คือโปรแกรมที่พวกซาวด์ที่เขาทำซิสเต็มเนี่ยเขาเอามาใช้เวลาที่แบบเหมือนตั้งจูนลำโพงในคอนเสิร์ตหรือในงานใหญ่ๆอะไรเงี้ยนะครับอธิบายให้ฟังคร่าวๆถ้ามันเป็นอินเทอร์เฟซเสียงผมก็ต้องเอามันมาใช้กับสมาร์ทได้แล้วโดยตัวเขาเองเขาเป็นมิกเซอร์อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมก็มีทั้งอินเทอร์เฟซเสียงมีทั้งมิกเซอร์สบายสิอย่างนี้ตัวเดียวจบหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองมาดู เริ่มแรกก่อน Connect มันให้เป็นอินเทอร์เฟซเสียงรุ่น MR18 เนี่ยเขาจะมีช่องสำหรับเสียบ USB นะครับสาย USB เนี่ยก็จะคือหน้าตาเหมือนสายที่เราใช้เสียบกับพรินเตอร์เรานี่แหละแต่ถ้าจะไปขโมยสายพรินเตอร์มาใช้ก็ดูว่ามันใช่สาย USB 2.0 หรือเปล่านะฮะมันถึงจะมาใช้กันได้เพราะถ้ารุ่นต่ำกว่านั้นมันก็ไม่วิ่งนะครับก็เชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์เราจะเป็น Mac หรือ PC ก็ได้ที่ผมใช้เนี่ยคือผมใช้ Mac แล้วก็มันก็จะมองเห็นเนี่ยพอผมต่อเข้าไปแล้วปุ๊บมันมองเห็นเป็น Cordio เลยคืออยู่ในหน้าที่เราเปิดเข้ามาใน System Setting มันก็จะเจอตัวนี้อยู่คราวนี้พอผมเปิดเข้ามาใน Smart Live ก็เจอแล้วในโปรแกรม Smart เจอตัวนี้อยู่แสดงว่าผมน่าจะใช้มันได้คราวนี้สิ่งที่ผมต้องมีเพิ่มก็คือไมโครโฟนสำหรับวัดนะครับหน้าตาแปลกๆหัวเรียวๆอย่างเงี้ยไม่ใช่ไมโครโฟนที่เราไปใช้ร้องเพลงทั่วไปมันคือไมค์สำหรับวัดเสียงนะครับอันนี้ผมใช้เนี่ยก็คือยี่ห้อ iSemcon รุ่น EMX 7150นะฮะก็เป็นรุ่นที่นิยมใช้กันในหมู่ของคนที่ทำซิสเต็มนี่แหละที่เอาไว้ใช้วัดนะครับก็มีสายไมค์ที่สามารถต่อเชื่อมตัวเนี้ยเข้ากับ MR ได้นะครับตอนนี้ผมเสียบเข้าไปที่ Channel ที่1แล้วก็ตัว MR เนี่ยมันสามารถปล่อยไฟเลี้ยงได้อยู่แล้วคือ Phantom Power 48นะฮะเพราะว่าไมค์พวกเนี้ยต้องใช้ Phantom Power เลี้ยงต่อไมค์ตัวนี้เสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีลูปสัญญาณใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็จะมีอีกเส้นหนึ่งเนี่ยที่ผมต่อลูปกันไว้ผมใช้ out จากบัส1ลูปเข้ามาเข้าที่ Channel 2นะครับก็คือจะเป็น reference signal ที่จะเอาไปใช้ในโปรแกรมแล้วก็เอาพุทที่จะเข้าไปที่ลำโพงเนี่ยผมใช้จากเมน L ออกไปหาลำโพงต่อแบบนี้เสร็จปุ๊บก็ครบแล้วนี่เป็นทั้งมิกเซอร์เป็นทั้งไอ้นี่เลยเหรอเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองดูว่าผมจะลองไปเซตในโปรแกรม Smart ให้มันปล่อย Noise ออกมาที่ลำโพงได้ไหมคือผมแนะนำเป็นทริคเล็กๆน้อยๆก็ได้คือถ้าสมมติว่าเข้าไปเซตอัพที่ Signal Generator ครับพอเราเลือก device เป็น MR เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ไปเลือกoutput อะไรก็ได้ครับที่ว่างๆเพื่อที่เราจะมาใช้ปรับเปลี่ยนอยู่บนหน้าที่เรา control เพื่อให้ง่ายคือ channel อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่1-2ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ตอนนี้ผมก็ใช้เป็น 3-4 นะครับคราวนี้พอเรากดปล่อย pink noise ไปปุ๊บเรา control ที่ mixer ให้มันออก LR มันก็เสียงมันก็จะออกมาที่นี่แหละเดี๋ยวผมลองดูนะผมลองขึ้นเสียงบางๆตอนนี้เสียง noise ออกมาที่นี่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เวลาที่เราจะเปรียบเทียบกันที่หน้าของโปรแกรมก็คือมันก็จะมีสัญญาณของไมโครโฟนกับสัญญาณที่เราเป็นลูปที่เข้าไป reference ตอนนี้ผมเลือกใช้ส่งสัญญาณที่แปะเข้ามาอันที่ Channel 3ผมทำเป็นตัวที่ส่งไปที่ลำโพงแล้วก็ Channel 4เนี่ยผมส่งลูปเข้ามาหาตัวเองเพราะนั้นทางออกสำหรับการเซตอัพให้มันลูปมาหาตัวเองได้ก็คือเราส่งไอ้ Channel 4นะครับ
โดยผ่านบัสแล้วก็วิ่งกลับมาที่ตัวมันก็คือผมเสียบเข้าไปที่ Channel 2นะฮะคราวนี้เราก็จะได้สัญญาณนี้เข้ามาแล้วในโปรแกรมเราก็จะเห็นเป็นกราฟตัวสีฟ้าที่ผมเปิดให้ดูเป็นสัญญาณ reference มันจะเห็นมันโค้งๆหน่อยเพราะผมเซตให้มันเป็นเวท A นะฮะมันก็จะเป็นแบบเคิร์ฟๆหน่อยไม่ได้เป็นเส้นตรงนะครับคราวนี้สีเขียวที่เราเห็นอยู่ก็คือมันจะเห็นวิ่งกระโดดกระเด้งอยู่ก็คือมันคือสัญญาณที่รับเสียงจากไมค์ตัวเนี้ยเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาที่ผมปล่อยสัญญาณ noise ออกมาเราก็จะสามารถเทียบกันได้แล้วเราก็จะเห็นว่าเสียงที่ออกมาจากลำโพงตัวเนี้ยแล้วรับด้วยไมโครโฟนกราฟมันดูเทียบกับเส้นหลังแล้วมันเป็นยังไงนะฮะสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมสมาร์ทเป็นอยู่แล้วก็จะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องง่ายๆแต่สำหรับท่านที่ใช้ไม่เป็นฟังแล้วอาจจะงงนิดหน่อยแต่ก็คือเดี๋ยวผมจะลองทำให้เห็นในกราฟดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงพอเมื่อเราเร่งเสียงขึ้นมาแบบนี้ครับมันก็จะกราฟมันก็จะวิ่งขึ้นมาให้เห็นเวลาที่คนที่เขาทำซิสเต็มเขาปรับเขาก็พยายามจะทำให้มันรูปร่างหน้าตาคล้ายกันที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ถ้าสมมุติว่าทำแบบเรียลไทม์มันก็จะมีหลายๆโหมดแต่ว่าผมไม่ได้ลงลึกไปถึงขนาดว่าผมจะมาสอนการใช้โปรแกรมหรอกเพราะผมว่าดูมันก็น่าจะน่าเบื่อถ้าเป็นคนที่ไม่สนใจแต่รู้แน่ๆว่ามันเป็นอินเทอร์เฟซเสียงและมันเป็นมิกเซอร์ในตัวด้วยเพราะฉะนั้นก็จบในตัว1ตัวสามารถหิ้วแต่มันก็หนักเหมือนกันนะแต่ว่าคุณไม่ต้องมีมิกเซอร์อีกตัวหนึ่งไงก็คือถ้าสมมติว่าคุณใช้ตัวนี้ในการเอาไปออกงานของอีเวนต์คุณอยู่แล้วก็ใช้มันร่วมกันไปเลยหรือว่าจะลงทุนซื้อมันตัวเดียวเอาไว้ใช้เพื่อเป็นอินเทอร์เฟซเสียงในการทำงานก็ได้หรือว่าใช้มันเป็นทั้ง2 อย่างอย่างที่ผมทำให้ดูอย่างนี้ก็ได้อันนี้ก็คือแล้วแต่ความถนัดในเมื่อมันจบในตัวเดียวเป็น 2 in 1 แบบนี้เราก็ทำงานของเราสะดวกขึ้นนะฮะคือเวลาที่เราไปสมมติว่าเราใช้ตัวนี้เลยเป็นตัวมิกเซอร์สำหรับในงานเราเวลาที่เราไปเราก็ใช้ตัวนี้แหละในการปรับจูนเสียงของเราได้เลยนะครับคือร่วมกับโปรแกรมแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองแสดงให้ดูว่าพอเวลาที่กราฟมันขึ้นมาแล้วเราใช้ภาค EQ กราฟิก EQ เนี่ยที่ output main output ที่เราต่อมาหาลำโพงเนี่ยเวลาที่เราปรับตอนนี้เราจะเห็นเส้นเคิร์ฟสีเขียวที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยเรียบเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่ว่าคือผมคงไม่ใช้เวลาตรงนี้มาปรับให้มันเรียบหรอกแต่ว่าเดี๋ยวผมจะลองเอาบางอันนึงลงดูว่ามันหายลงไปไหมอะไรเงี้ยอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าผมลองขยับเอาที่ 1K ลงแบบนี้ปึ๊บถ้าเอาลงมาสุดเลยแบบนี้เห็นไหมฮะว่าไอสัญญาณ1กิโลเฮิรตซ์เนี่ยมันก็หายลงไปพอผมเอาคืนขึ้นมาปุ๊บมันก็กลับขึ้นมาใหม่ผมลองอีกสักอันหนึ่งก็ได้ลองที่4กิโลเฮิรตซ์ผมลองขยับเอา4กิโลเฮิรตซ์ลงเลื่อนลงมาปึ๊บเนี่ยมันก็ลงมาตามแบบนี้นะฮะ พอกลับคืนขึ้นไปมันก็คือขึ้นไปเหมือนเดิมอีกสักความถี่หนึ่งก็ได้ครับ315เฮิรตซ์ปึ๊บลงมาแล้วก็ขึ้นไปแบบเนี้ยคือคนที่เขาทำระบบเสียงนะครับเขาก็ใช้วิธีการแบบเนี้ยหรืออาจจะมีรูปแบบอื่นก็ได้นะครับในการปรับจูนเพราะฉะนั้นมันจะต้องมีไมโครโฟนที่การตอบสนองเนี่ยเป็นราบเรียบเพื่อที่จะได้ค่าที่มันถูกต้องนะครับในการที่จะปรับจูนลำโพงให้เหมาะเวลาที่ท่านไปนั่งฟังคอนเสิร์ตเสียงเพราะๆเนี่ยก็คือเกิดจากการที่เขาทำสิ่งเหล่านี้มาก่อนที่จะให้ท่านเข้าไปฟังนี่แหละเพราะฉะนั้นในเมื่อถ้ามันทำอย่างนี้ได้เนี่ยนะเดี๋ยวผมจะลองดูว่าแล้วลำโพงตัวเนี้ยเมื่อมันเข้าสมาร์ทได้แล้วอะเดี๋ยวผมจะลองเอาไมค์ตัวเนี้ยวัดที่ระยะต่างๆดูว่าเฮ้ยในระยะที่แบบสัก50เซน70เซนหรือว่าเมตรนึงอย่างเงี้ยฮะมันได้การตอบสนองของตู้นี้มาหน้าตาเป็นยังไงโอเคแล้วถ้าผมซนกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวผมน่าจะมี EP สนุกกว่านี้ออกมาให้ดูก็ฝากติดตามต่อไปแล้วกันครับผมนึกอะไรมันออกละเดี๋ยวตามไปเรื่อยๆเดี๋ยวผมน่าจะเอาไอการเซตอัพแบบเนี้ยมาทำเรื่องราวสนุกได้ต่ออีกสักระยะหนึ่งแน่ๆก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยแล้วกันครับแล้วก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนได้บ้างนะครับสุดท้ายนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ
ฝากเหมือนเดิมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปครั้งต่อๆไปนะครับแล้วก็ผมจะทำคลิปอะไรแบบแปลกๆใหม่ๆออกมาเรื่อยๆก็ฝากติดตามกันต่อไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ